ครับเรามาดู มีต้นแตงโมนะครับแตงโมแล้วก็ฟักทองอันนี้คือปลูกช่วงที่ฝนไม่ตกมัน2 เดือนแล้วนะครับเพิ่งจะตกพายุเข้าตกก็คือตกไปปล่อยฟักทองแล้วก็มีผักโขมนะครับนี่เป็นผักโขมที่เกิดเองตามธรรมชาตินะผักโขมบ้านเต็มเลยครับเป็นผักโขมหมดเลยเกิดเองนะครับนี่ก็จะเป็นต้นข้าวโพดที่เป็นกอเนี่ยข้าวโพดนี่ก็จะเป็นถั่วนะครับถั่วพุ่มที่เราให้ดูแล้วถั่วพุ่มมีฟักทองด้วยแล้วก็ถั่วพุ่มปลูกเป็นฟักทองสลับถั่วพุ่มนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะนี่เป็นถั่วพุ่มนะครับกำลังเริ่มโตแล้วโดนฝนถั่วช่วงเขาปลูกแรกๆเราไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับจนกว่าเขาจะโตในระยะหนึ่งก็ให้น้ำนะครับดูใกล้ๆถั่วอันนี้คือถั่วพุ่มนะครับฝนกำลังตกเลยตอนนี้กำลังปล่อยบนใบก็ยังมีน้ำค้างน้ำที่ค้างอยู่คือน้ำฝนนะครับนี่ก็ต้นผักโขมธรรมชาติของบ้านเราดูต่อกันเลยนี่เป็นแตงถั่วฝักยาวหมดถั่วพุ่มนะครับนี่ก็เป็นแตงไทยลักษณะแตงไทยก็จะเป็นแบบนี้นะครับต้นเขาต้นแตงไทยข้างๆก็จะมีบวบด้วยแต่มันไม่เกิดเพราะว่ามันแล้งแต่ตอนนี้ฝนเริ่มลงนะอันนี้บวบนี่ก็จะเป็นทุ่งนาเดือน7นะครับทุ่งนาเดือน7ข้าวกำลังที่เหลืองๆนี่ไม่ใช่แก่นะครับ มันตายแล้งนี่ที่เป็นเหลืองไกลๆเนี่ยเหลืองๆอ่ะคือข้าวตายนะครับเรามาดูผักต่อเลยภาพรวมสวนของเราเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่จะเป็นแตงไทยแล้วก็ผักขมถั่วฝักยาวฝั่งนี้จะเป็นถั่วฝักยาวแล้วก็ผักโขมนะอันนี้ไม่ใช่วัชพืชนะครับสามารถกินได้นะครับนี่จะเป็นผักโขมบ้านต้นแบบนี้ผักโขมเกิดเต็มเลยในคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตผักโขมตอนที่หลังโดนฝนนะครับว่าจะโตแล้วจะสวยขนาดไหนเราไปดูต่อเลยนี่แตงโมตัวฝั่งนี้ก็ปลูกใกล้ต้นไผ่เกินไปนะครับแล้วดินมันก็แล้งด้วยฝนไม่ตกอาศัยน้ำฝนนะครับช่วงนี้ดูข้าวครับฝั่งนี้ฝนกำลังครึ้มๆมานะเพราะพายุเข้าคลิปนี้เราก็ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับก็ทองตอนนี้ยังไม่สวยเอาแค่นี้ก่อนนะครับ